สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะวันนี้มาในลุคนางสงกรานต์สไตล์นางงามเบลไฟค่ะโดยจะเน้นเป็นโทนชมพูทั้งหน้าเลยนะคะจะแต่งยังไงไปดูกันเลยเริ่มจากลงเบสเขียวเพื่อปกปิดรอยแดงให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วก็เป็นการปรับผิวให้ดูขาวขึ้นด้วยค่ะจากนั้นใช้รองพื้นกระปุก cover mark นะคะผสมกับรองพื้นแบบน้ำลงให้ทั่วหน้าเลยค่ะค่อยๆกดด้วยฟองน้ำจนกว่าจะเนียนสม่ำเสมอกันลงคอนซีลเลอร์กดขึ้นตามแนวหางตานะคะเพื่อทำให้หน้าดูยกค่ะจากนั้นลงแป้งผสมรองพื้นนะคะโดยใช้พับที่เปียกเพื่อเพิ่มความปกปิดค่ะงานตาวันนี้ใช้พาเลต Pillow Talk จาก Charlotte Tilbury ค่ะเริ่มด้วยสีน้ำตาลนี้นะคะลงเป็นเงาตามกระบอกตาของเราเลยแล้วก็อย่าลืมลงที่ตาล่างด้วยนะคะเพื่อให้สีเชื่อมกันจากนั้นลงสีชมพูนี้ที่หางตาบนและหางตาล่างเป็นลักษณะตัว V ค่ะค่อยๆเบลนด์จนสีเชื่อมเสมอกันค่ะจากนั้นนะคะสีชิมเมอร์สีชมพูนี้ใช้นิ้วแตะจนทั่วเปลือกตาเลยลงอินไลเนอร์ตาล่างสีดำจนมาถึงกลางตาแล้วก็เขียนตาบนให้หมดด้วยนะคะจากนั้นใช้อายไลเนอร์แบบน้ำลากทับอีกทีนะคะโดยวิงหางตาตามธรรมชาติค่ะไม่ต้องลากยาวมากจากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มลงที่หางตาเพื่อเพิ่มมิติอีกขั้นตอนนึงค่ะอย่าลืมลงที่หางตาล่างเพื่อให้สีเชื่อมกับอายไลเนอร์ด้วยนะคะจากนั้นใช้พาเลต Snow จาก For You Too นะคะกดสีขาววิงๆที่หัวตาค่ะและสีชมพูนี้กดเบาๆเพื่อเพิ่มกลิตเตอร์เฉยๆค่ะจากนั้นงานคิ้วใช้สีน้ำตาลแบบฝุ่นลงเป็นเงาให้ทั่วและตรงหางคิ้วนะคะเพิ่มความคมเข้มด้วยสีดำค่ะจากนั้นก็คอนทัวร์จมูกนะคะโดยไอจะเริ่มลงจากตรงกลางหว่างตากับปลายจมูกนะคะและค่อยๆเบลนด์ให้เส้นไม่ชัดจนเกินไปค่ะจากนั้นขนตานะคะวันนี้ใช้บราวน์อิทจากน้องชัดค่ะเรียบร้อยแล้วก็ติดขนตาพร้อมแล้วปัดมาสคาร่าอีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นใช้กลิตเตอร์แบบลิควิดเพิ่มความวิ้งให้หัวตาค่ะแก้มวันนี้นะคะใช้สีชมพูบานเย็นสไตล์นางงามเดินสายนะคะปัดเฉียงขึ้นตามแนวแก้มของเราจากนั้นใช้ไฮไลท์สีชมพูนี้นะคะลงให้ทั่วจุดรับแสงค่ะและงานปากนะคะสุดท้ายแล้วลงสีบานเย็นจัดๆไปเลยค่ะด้วยแมบลีนรุ่นจูบไม่หลุดในตำนานค่ะโดยเน้นให้เส้นขอบปากคมชัดเห็นขอบปากกระจับชัดๆไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่สนุกสนานมีดีเทลเยอะมากๆไอ้เนี่ยไม่เคยแต่งแนวนี้มาก่อนนะคะแต่ว่าลองจับเอาสีกับสไตล์มาลองแต่งดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะคะที่ช่อง Unfull Eye เลยหรือติดตามทางช่องทางอื่นๆก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok ก็ชื่อ Unfull Eye หมดเลยค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะบ๊ายบาย